สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเส้นเล็กกับเส้นมาม่าผสมกันนะคะอันนี้ก็กากหมูผักโหระพาไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะคะกลับบ้านมายายไม่สบายเข้าโรงพยาบาลกลับไทยไม่มีเวลาลงคลิปเลยค่ะอืมไปได้โหระพามาจากอังกุแลโหระพาเปลี่ยนสีละ2 วันละกากหมูติดมันหมูยอ